ร้อยมากเลยแต่มันไม่เท่าไหร่ วาดอย่างนี้นี่เองพอเราเห็นภาพมันก็เลยแบบไม่งงแล้วอันนี้มันได้สองค่าเนาะตัวอีกตัวนึง
มือเรียวมากเลย มือยาวแล้วก็เรียวมาก ก็ ก็เดินท่านี้ออกใช่ไหมคะ